ปูนจึกชักมารถไฟมาแล้วครับมารับคุณผู้ฟังไปฟังเพลงอาแต๋มชารัตสาวฟีเบิร์ดพงศิษฐ์คัมภีร์นะหมูพงเทพวงโฮปพี่จุ้ยอย่างเงี้ยฤทธิพรม็อบมีโดมมาตินก็ท้อนหนูมีเตอร์รถไฟดนตรีที่อาทำมันล้ำหน้ายุคสมัยบ้านเราเนี่ยมันไม่มีวัยรุ่นร้องเพลงไทยเลยนะสมัยนั้นวัยรุ่นจะฟังเพลงฝรั่งร้องเพลงฝรั่งเขาเรียกว่าเหมือนเส้นผมบางภูเขานิดเดียวเราพลาดเอาแผ่นไปส่งให้นักจัดรายการชื่อดังเขาฟังเสร็จเขาสายหน้าเขาบอกกุลยะทำเพลงไม่เป็นเฮ้ยทุกสถานีเปิดเพลงเราหมดเลยกลับบ้านนอนฝันหวานงานนี้สำเร็จรวยแน่ที่ไหนได้พินาศเริ่มต้นตั้งมานี่รถไฟดนตรีเป็นบริษัทเล็กๆผ่านมา48ปีก็ยังคงเป็นบริษัทเล็กๆเพราะเราไม่เคยทำเยอะมันไม่สำเร็จใช้คำว่าเจ๊งนี่แหละถ้าไม่แบบไม่น่าไหวว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใจเรารักเราอยากทำให้มันสำเร็จอยากทำให้มันได้อะไรเงี้ยสุรพล โทนวนิกแกบอกกุลยะคุณจำคำของพี่ไว้ให้ดีนะต่อไปคุณจะยิ่งใหญ่ในวงการเพลงโอ้ยพี่พูดอะไรผมยังชงกาแฟก๊อกแก๊กอยู่นี่เลยผมมีโอกาสได้เจอถ้าเร็วๆนี้และบ่อยสุดก็น่าจะเป็นพี่แหม่มเผาอาไว้เยอะพอสมควรครับ พี่แหม่มพัชริดาน่ารักที่สุดพี่แหม่มเล่าถึงอาเยอะมากครับแล้วก็หลายๆครั้งที่มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆศิลปินครับชื่อของอาก็จะถูกเล่าขึ้นมาบ่อยมากๆแล้วก็จะถูกเล่าขึ้นมาในมุมของความเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อวงการเพลงในประวัติศาสตร์ของเมืองไทยเพราะอยู่มานานรถไฟดนตรี2522ย้อนกลับไป7ปีก็ประมาณ2515ที่ตอนนั้นเนี่ย EMI ยังไม่มีศิลปินไทยแต่อาเป็นคนไปนำเสนอคือถ้าพูดย้อนกลับไปเนี่ยว่าไปยังไงตรงนั้นเนี่ยคือตอนที่เรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยตอนปี1เนี่ยก็ไปทำงานที่นิตยสาร Star Pick โหครับตอนเราเด็กๆเนี่ยเป็นคนชอบฟังเพลงชอบเล่นแผ่นเสียงชอบซื้อแผ่นเสียงมีสตังค์เมื่อไหร่ก็คือซื้อแผ่นเสียงทีนี้การฟังของเราเนี่ยครับเราฟังแบบอยากรู้ฟังแบบแสวงหาเพราะเรามีเงินแล้วก็จะไปซื้อแผ่นเสียงเราก็ไปดูแล้วก็ซื้อทุกอย่างฟังทุกอย่างน่าจะเป็นกอสเปลเป็นโฟล์คป๊อปคันทรีร็อก R&B แจ๊สบลูคลาสสิกทุกแนวฟังหมดอย่างเพลงป๊อปเนี่ยเราซื้อมาเราจะใส่หูฟังแล้วฟังกลองตียังไงคอร์ดตียังไงเบสเล่นยังไงกีตาร์โซโล่เข้ามาตอนไหนโซโล่ยังไงแล้วทำไมตรงนี้เขาถึงเว้นห้องทำไมถึงมีการส่งและเสียงเปอร์คัชชั่นที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นเสียงอะไรคือเราเก็บละเอียดหมดเหมือนกับว่าฟังไปด้วยแล้วเหมือนกับแกะรายละเอียดไปด้วยชอบมากชอบครับโดยที่ไม่รู้ดนตรีแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ฟังเพราะชอบอยากรู้ครับใช่ไหมครับมันจากการฟังของเราเนี่ยมันก็ทำให้เราเหมือนกับสั่งสมว่าอะไรต่างๆมันเป็นยังไงครับย้อนกลับไปที่ว่าเราไปทำหนังสือ Star Pick เนี่ยด้วยความที่เราเล่นแผ่นเสียงเยอะพอเข้าไปเนี่ยเราก็ทำหน้าที่เขียนเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับศิลปินแล้วก็วิจารณ์แผ่นเสียงเหมือนเป็นคอลัมน์อย่างนี้เหรอใช่เป็นคอลัมน์ทีนี้ก็เขียนมาเรื่อยๆแล้วก็มีอยู่ครั้งก็ไปวิจารณ์อัลบั้ม Dark Side of the Moon ของ Pink Floyd ตอนนั้นเมืองไทยก็อาจจะยังไม่รู้จักอัลบั้มนี้ฟังแล้วโอ้โหมันยอดเยี่ยมมากมันดีมากๆแล้วก็เขียนลงไปใน Star Pick ครับว่ามันดียังไงหลังจากที่หนังสือออกไปแล้วเนี่ยก็มีแฟนหนังสือโทรเข้ามาที่โรงพิมพ์เยอะมากถามว่าไอ้แผ่นเสียงแผ่นนี้มันจะซื้อได้ที่ไหนเพราะว่าเข้าไปซื้อตามร้านแล้วมันไม่มีเลยครับมันไม่มีเลยใช่ไหมเราก็เราก็ไปถามที่ร้านแผ่นเสียงที่เราซื้อประจำซึ่งตอนนั้นร้านใหญ่สุดก็คือร้านจีนไทยอยู่ที่วังบุรพาไปถามเขาว่าเพลงชุดนี้มันมีไหมเขาบอกตอนนี้ไม่มีแต่ว่าเป็นของ EMI นะ EMI เพิ่งมาตั้งใหม่ที่เมืองไทยได้ประมาณปีหนึ่งครับเราก็ขอเบอร์ติดต่อ EMI เราก็โทรไปหา
โทรไปหา EMI แล้วก็ ครับ ก็ไปหาก็ไปติดต่อเขาบอกว่าคือเอาหนังสือไปแต่บอกเขาว่าเนี่ยผมจะขอซื้ออัลบั้มชุดนี้ในราคาพิเศษเพื่อไปขายให้แฟนหนังสือจะได้ไหม อืม ทีนี้ผู้จัดการคนไทยเขาเอาไปอ่านดูก็ว่าอ๋อคุณนี่เองแผ่นเสียงแผ่นนี้เราออกไปตั้งครึ่งปีแล้วมันขายไม่ออกนะแต่อยู่ๆมันก็ขาดตลาดเขาก็ยังงงว่ามันขาดตลาดเพราะอะไรเขาไม่รู้ ครับ แต่พอมาเห็นหนังสืออันนี้อ๋อคุณนี่เอง เขาก็เลยพาผมไปเจอผู้จัดการฝรั่งเขาก็ถามเราว่าคุณเขียนอันนี้เหรอแล้วเขาก็ถามอะไรต่างๆใช่ไหมครับถามถึงวงการเพลงฝรั่งทางอังกฤษทางอเมริกา ครับ ว่าศิลปินคนนี้เป็นไงเพลงนี้เป็นไงอะไรต่างๆเป็นไงเรารู้หมดถามว่าทำไมรู้ เพราะว่าที่ Starbucks เนี่ยเขามีนิตยสารบิลบอร์ดกับแคชบ็อกทุกสัปดาห์เมลมา เราก็จะได้อ่าน เราอ่านทุกสัปดาห์ ครับ ทีฟังคุณเก่งนะมาทำงานกับเราไหม ครับ ผมก็บอกจะให้ผมทำอะไร ก็มาทำโปรโมชั่นฝ่ายผิด ผมบอกโอ้ยผมทำไม่ได้หรอก ผมไม่ได้เรียนสื่อสารไม่ได้เรียนนิเทศ ครับ ผมเรียนกฎหมายมาแต่ชอบฟังเพลงไง ครับ ครับ โอเคเขาก็บอกเขาไม่สนใจหรอกไม่สนใจว่ายูเรียนอะไรมา แต่ยูเก่งยูมีความรู้มากมาทำงานใช่ไหม ครับ ผมก็ถามว่าเหรอให้ผมทำแล้วจะให้เงินเดือนเท่าไหร่ อืม ตอนนั้นปริญญาตรีนี่1,250นายฝรั่งบอกให้3,000 หู บอกเอาสิวะทำได้ไม่ได้ก็ลองก่อน ก็เข้าไปทำ แล้วสตาร์พิกอะครับ ทำอยู่เอาทำคู่กัน ใช่ไปทำตอนกลางคืนไง อ๋อโหแต่ตอนนั้นอาเรียนจบแล้วใช่ไหมครับ ยังเรียน เอาเรียนด้วย เรียนธรรมศาสตร์อยู่ ไปทำที่ EMI ด้วย แล้วก็ไปทำที่ Star Pick ด้วย คือตอนที่ทำที่ EMI เนี่ยมันช่วงท้ายๆใกล้จบละอะไรประมาณนั้นทำงานทุกอย่างครับ เหมือนเป็นพนักงานประจำของ EMI เลย ใช่ แล้วในขณะนั้นอาก็ยังเรียนด้วยแล้วก็พยายามจะ manage เวลาเอา คือมันช่วงนั้นเรียนน้อยแล้วล่ะมันจบแล้วมันท้ายๆแล้ว ครับ ก็แสดงว่าพอหลังจากนั้นตำนานณ EMI ก็เริ่มต้นก็เข้าไปทำงาน แล้ว Star Pick ก็เขียนคอลัมน์ไปด้วยฮะ ใช่ แล้วทำอยู่นานแค่ไหนครับ หมายถึงว่ามันถึงเกิดเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ว่า มีการเข้าไปนำเสนอว่าเราควรจะมีศิลปินไทย คือเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราคิดว่าถ้าจะทำให้ขายดีต้องเอาคนไทยร้องเอาคนไทยร้องมาถึงร้องเพลงฝรั่งนะก็เสนอทางบริษัทไปว่าเราจะทำตรงนี้นะครับนายฝรั่งก็เอาลองดูเราก็ประกาศลงสื่อพิมพ์ลงสื่อต่างๆว่าให้ร้องใส่เทปคาสเซ็ตส่งมาคนก็ส่งกันมาเยอะ เหมือนการประกาศหานักร้อง ใช่ ครับ ลงหนังสือพิมพ์ ลงหนังสือพิมพ์เลยครับ ลงหนังสือพิมพ์วิทยุไทยรัฐเดลินิวทุกเล่มเราก็ไปลงหมด ครับ อือหือ เราก็คัดได้2 คน หู คัดได้2 คน ครับ เป็นผู้หญิง คนหนึ่งอายุ15 ครับ อีกคนหนึ่งอายุ22คนที่อายุ22เนี่ยร้องดีกว่าคนที่อายุ15ครับ แต่ผมเลือกคนที่อายุ15เพราะว่า เพราะเขาเป็นลูกครึ่งอังกฤษ สำเนียง โดยสังคมคนไทยก็เห่อนักเรียนนอกเห่อพลังคล้ายๆกับว่าจุดขายมันมีมากกว่า คือจริงๆสมัยนั้นวัยรุ่นไทยเนี่ยเขาไม่ฟังเพลงไทย ครับ เขาฟังเพลงสากลสมัยนู้นนะครับเพราะว่าไม่มีวัยรุ่นร้องเพลงไทยอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลือกได้1 คน อายุ15ครับ แต่ทั้ง2 คนก็ไปเสนอให้นายฝรั่งฟังผมก็บอกว่าผมเลือกคนอายุ15นะ อือหือ ฝรั่งฟังเสร็จก็ประมาณว่าอย่าทำเลย บอกอย่าทำเลย ผมก็ถามว่าทำไมร้องไม่ดีเหรอเขาบอกก็ร้องดี แต่สู้โอลิเวียนิวตันจอห์นไม่ได้ ตอนนั้นโอลิเวียคือท็อปดังสุดตอนนั้นใช่ไหมครับโอ้โหพูดอย่างนี้แปลว่าไม่ให้ทำใช่ไหม เขาบอกก็ประมาณนั้นอะไรเงี้ยนะผมบอกอ้าวคุณให้ผมไปประกาศโคมคามแล้วก็ไม่ให้ทำผมก็เสียสินั่นเป็นปัญหาที่อยู่ต้องไปจัดการเอง ครับ ผมบอกโอเคงั้นผมลาออก นั่นคือจุดพลิกผัน ยังครั้งแรกนี่ครั้งแรกอยู่ เข้าไปแค่ปีเดียวเอง ครับ ยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำเหตุการณ์นี้คือเพิ่งเข้าไปด้วยใช่ใช่ผมลาออกอยู่จำไว้นะ เด็กคนนี้ชื่อเกเวลินบุญสิริธรรมจำไว้นะ
เขาก็ฟังเฉยๆผมก็ออกมา อืม ผมก็ไปชวนเพื่อน2-3 คนมาลงทุนทำอัลบั้มให้เด็กคนนี้ ครับ แต่ว่าเราทำเสร็จเราต้องจ้าง EMI ทำแผ่นเขามีโรงงานปั๊มแผ่น ครับ ซึ่งคุณภาพดีที่สุดในเวลานั้น เราทำมาบอกว่ามันดังขึ้นมา แต่ว่าเราก็ไปจ้างปั๊มแผ่น ครับ พอเราไปสั่งออเดอร์เนี่ยนายฝรั่งก็ถามเฮ้ยยูทำได้ไงเนี่ยแผ่นเสียงของบริษัทตลอดทั้งเดือนเนี่ยทั้งบริษัทเนี่ยขายได้น้อยกว่า1อัลบั้มของยูอัลบั้มเดียวขายมากกว่าของทั้งหมดของบริษัทในเดือนนั้น ครับฮะ ผมถามยูจำได้ไหมเด็กคนนี้ชื่อเกลเลนบุญสิริธรรมบอกจำได้ อืม เขาก็อ้อนวอนกลับมาทำงานเถอะ คือหมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่อารยะทำคุณเกวรินเนี่ยตอนนั้นคือออกจากคือยื่นใบลาออกแล้ว ออกไปแล้ว อ๋อ ออกไปเลยแล้วมาทำเอง สุดท้ายก็กลับไป ก็กลับไปเพราะเราก็ไม่ได้คิดอะไรนี่ก็กลับไปก็โอเค เราไม่ได้คิดว่าจะมาทำของตัวเองไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น ครับ แค่ท้าพิสูจน์ว่าผมทำได้นะ ก็กลับไป อืม ก็ประมาณนี้ฮะก็เข้าไปทำแล้วก็มีคิดคอนเซปต์ไอเดียใหม่ๆให้กับบริษัทอยู่เรื่อย ครับ ๆแต่บางอันมันก็ไม่ผ่านที่ประชุม อืม เพราะบางทีเราคิดไกลไปอะไรเงี้ยนะ เช่น เอาที่คนรู้จักเลยอย่างเช่นGrand X ลูกทุ่งดิสโก้มันดังมากๆตอน ใช่ นั้น ครับ ใช่ไหมครับมันดังมากๆไอเดียเรื่องเอาเพลงลูกทุ่งมาทำเป็นดิสโก้เนี่ยผมเสนอในที่ประชุมก่อน Grand X ทำ1 ปีครึ่งแต่มันไม่ผ่าน เพราะว่าเขาโอ้ยขายไม่ได้หรอกมันลงทุนเยอะมันขาดทุนแน่อะไรมันก็จะไม่ผ่านมันก็ไม่ผ่านพอผ่านมาปีครึ่งGrand X ทำมันก็ดังขึ้นมา ครับ เราก็ถูกตำหนิในที่ประชุม ว่าทำไมตอนนั้นไม่สู้เงี้ยเหรอ ไม่ใช่ นี่เป็นไอเดียเป็นของบริษัทแล้วทำไมมันหลุดไปหาคนภายนอก อ๋อ ผมบอกว่าเราคิดได้คนอื่นเขาคิดได้ คนอื่นเขาก็มีสมอง อืม เพียงแต่เราคิดเร็วกว่าเขา อืม อะไรประมาณนี้มันก็เจออันนี้หลายๆครั้ง ครับ นี่ก็คืออาจจะเป็นการสะสมมาเรื่อยๆสุดท้ายทำให้ตัดสินใจที่ลาออกเลย ครับ หลังจากครบ7 ปี ลาออกถาวรเลย ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วครั้งที่1ออกไปแล้วก็ทำไปประมาณสัก2-3 ปีก็ลาออกอีกครั้งหนึ่ง เจอเหตุการณ์คล้ายๆเดิมอยู่เรื่อย ประมาณนั้น ๆ ออกดีกว่า คือตอนที่ออกเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะออกมาตั้งบริษัทเองเนาะ อืม นี้พอตัดสินใจออกปุ๊บมันค่อนข้างกระทันหันเนาะกระทันหันออกก็ออกมาไม่รู้จะทำอะไร มันก็ล่องลอยอ่ะ ครับ ก็เลยไปเปิดร้านกาแฟเล็กๆที่สุขุมวิทซอย22 ครับ ขายกาแฟก็แก๊กก็แก๊กแต่ก็ตอนนั้นจัดรายการเพลงสากลเริ่มมีชื่อเสียงละ อืม Music Trend พอมีชื่อละ อันเนี้ยมาตอนไหนครับจัดรายการนะครับ ถ้าพูดถึงเริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มต้นที่สตาร์พิกทางสตาร์พิกเนี่ยเขาอยากจะมีรายการวิทยุเพื่อโปรโมทหนังสือ อือหือ เขาก็ไปซื้อรายการวิทยุในวันอาทิตย์ละครั้งนะให้เราไปจัด ซึ่งอารยะไม่เคยจัดมาก่อน ไม่เคยจัดแล้วก็ไม่เคยคิดอยากจัดนะเพราะเขาบอกให้ไปจัดบอกเอ้ยไม่เอากูจัดไม่เป็น ไม่เอาใช่ไหมทีนี้บก.เขาบอกว่ามึงนั่นแหละ เออ เพราะว่ามึงเขียนคอลัมน์มึงรู้เรื่องเพลงคนอื่นเขาไม่รู้ เออ แล้วโอเคแล้วก็ไปจัดใช่ไหมครับแต่ทีนี้เราด้วยความที่ไม่เคยอยากทำแล้วก็จัดไม่เป็น ครับ ใช่ไหมครับไปถึงมันก็กลัวมากอ่ะสั่นแอร์ห้องสถานีเย็นๆในเหงื่อแตกเลยอ่ะ ดีเจมือใหม่ตื่นไม่เสมอครับ โอ้ยขนาดเขียนคอลัมน์ไปแบบทุกคำเลยสวัสดีครับคุณผู้ฟังอ่านนะอ่านไปอ่านมาตาลายเฮ้ยไปไหนแล้วเว้ย เป็นอย่างนี้จริง เออ ๆก็กระท่อนผิดถูก ครับ ผ่านไป3 เดือนไปบอกบก.ให้ยไม่ไหวแล้วเว้ยกูทำไม่ได้ เออ บก.บอกจริงว่ะกูว่าไม่ไหว นั่นแหละก็หยุดไปเลิก แล้วตั้งแต่ตอนแรกครั้งนั้นที่ไปเริ่มจัดก็คือเป็นใช้ชื่อช่วงรายการว่า Music Trend ไม่เพลินเพลงกับสตาร์พิก อ๋อแสดงว่าครั้งแรกคือเพลินเพลงกับ Star Pick ใช่ โดยเป็นผู้ดำเนินรายการ รูปแบบมันก็คือเล่าเรื่องแล้วก็เปิดเพลงอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่เป็นเรื่องหรอกมันเป็นเรื่องเป็นราว ตัวเองอัดเสียงมันทนฟังไม่ได้เลย แสดงว่า3 เดือนนั้นเพลินเพลงกับ Star Pick ถือว่าล้มเหลว
มากๆเลย ไม่เป็นท่าเลย เออแล้วมิวสิกเทรนที่อาเล่าเมื่อกี้มันคืออะไรฮะ มันมาทีหลัง คือหลังจากหยุดไปประมาณ7 เดือนมั้ง โหก็ครึ่งปีเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังทำงานที่สาเพกอยู่เราทำงานสาเพกคือไปทำกลางคืนช่วงเย็น ครับ ๆนั่งเขียนคอลัมน์แล้วก็เปิดเพลงฟังไปที่วันหนึ่งคุณเลิศชัยเจ้าของยีนฮาร่าเนี่ย ครับ เขาลงโฆษณาอยู่ในสาเพกทุกเดือนเขาก็จะมาส่งแอดที่ลงในสาเพก ครับ ใช่ไหมครับเวลาเขามาเขาก็มานั่งคุยแล้วก็เปิดเพลงเขาก็นั่งคุยกับเราเราก็ทำงานไปก็คุยไปคุณเลิศชัยก็บอกเฮ้ยเราว่าคุณมีความรู้เยอะนะแล้วฟังเพลงก็เยอะทำไมคุณไม่จัดรายการอ่ะผมบอกโอ้ยจัดมาแล้วเจ๊งไปแล้ว ก็บอกเฮ้ยเราว่านายทำได้นะผมก็แย่เล่นว่าเฮ้ยถ้าผมมีรายการคุณจะเป็นสปอนเซอร์ให้ไหมล่ะ ครับ ก็บอกเอาดิแต่เราก็พูดเล่นๆแค่นั้นแหละจนกระทั่งวันหนึ่งก็มีคนที่สถานีจสก็เอาเวลามาให้ก็วันเสาร์วันเดียวชั่วโมงเดียววันเสาร์เขาเสนอให้แบบราคาถูกๆครับเราก็เลยโทรไปหาคุณเลิศชัยผมได้เวลาแล้วนะคุณเป็นสปอนเซอร์ไหมก็เอาสิเราก็เลยจัดรายการโดยโฆษณาฮาร่ายีนเหมือนเดิมอะจัดไปไม่กี่เดือนก็ไม่ไหวยังพูดผิดพูดถูกแล้วตอนที่มากลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งอะครับอารยะอันนี้มิวสิกเทรนยังฮะตอนนั้นใช้ชื่อว่าเพลินเพลงกับฮาร่าตอนแรกเพลินเพลงกับสตาร์พิกอันนี้เป็นเพลินเพลงกับฮาร่าใช่ครับมันทำได้ไม่กี่เดือนก็เลิกเราก็บอกคุณเลิศชัยว่าไม่ไหวไว้แบบเราทำไม่ได้จริงมันไม่ดีคือเราก็พยายามปรับปรุงตัวนะครับจัดไปเราก็บอกทางบ้านให้อัดเทปไว้แล้วก็มานั่งฟังเราฟังแล้วโอ้มันไม่ไหวจริงๆครับมันพูดไม่ได้พูดผิดพูดถูกอยู่นั่นแหละไม่รู้ทำไมครับไม่รู้ทำไมจะต้องพูดให้ผิดเราก็ไม่เข้าใจอ่ะสตาร์พิกคอลัมน์ก็เขียนจัดรายการวิทยุด้วยไปเรียนหนังสือด้วยทำ EMI ด้วยตอนนั้นจบแล้วล่ะเรียนจบแล้วก็คือทำไปพร้อมๆกันทั้งหมดใช่เป็นคนชอบทำงานเพลินเพลงกับฮาร่าไม่เวิร์กหยุดไปแล้วยังไงต่อครับหยุดไปหลายเดือนเหมือนกันครับตอนนั้นก็มีสทร93เปิดใหม่เอามาอีกแล้ว เสียงยังไม่เข้าที่เลยสู้ซ่าอยู่นะครับอยู่ตรงท่าช้างก็รายการมันก็ว่างๆอยู่แต่ตอนนั้นเราทำอยู่ที่ EMI ครับใช่ไหมครับครับทีนี้ก็มีคนจากทางสถานีนี้ก็มาบอกว่าเนี่ยมันมีเวลาว่างอยู่ครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมขายให้ถูกๆเอาไหมทีนี้เราก็มาคิดว่าเราก็ทำงานโปรโมชั่นเพลงของบริษัทเนาะครับถ้ามันมีวิทยุก็จะได้โปรโมทเพลงบริษัทไปด้วยก็น่าจะดีก็กลับไปทำทีนี้ตอนนี้กลับไปทำเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าต้องเอาจริงแล้วเพราะมันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันละครึ่งชั่วโมงแต่มีทุกวันใช่ครับทีนี้พอเราจะทำเนี่ยก็มาคิดว่าถ้าเราจะไปจัดรายการเนี่ยจะทำยังไงให้ไม่เหมือนคนอื่นเริ่มตั้งแต่ไตเติ้ลเลยรายการวิทยุทุกรายการในตอนนั้นเนี่ยคือเขาจะมีเพลงไตเติ้ลซึ่งก็จะเป็นพวกเพลงดังเพลงฮิตทั้งหลายเป็นขึ้นมาไตเติ้ลครับทีแล้วก็ไอเพลงไตเติ้ลเนี่ยพอเปิดไปนานๆมันก็เก่ามันก็เบื่อครับมันก็ต้องเปลี่ยนมันจะมีเสียงอะไรที่มันไม่เก่าครับใช่ไหมไอเสียงเรือมันก็งั้นเสียงรถยนต์มันก็งั้นเสียงเครื่องบินก็มันธรรมดาว่าเสียงรถไฟให้มันดีไว้มันเป็นเสียงแล่นฉึกฉักแล้วมันเสียงปูนเสียงเครื่องจักรไอ้น้ำอะไรเงี้ยนะครับมันเข้าท่าดีที่พอดีในช่วงนั้นเนี่ยในอเมริกามันมีรายการดังอยู่รายการชื่อรายการ Soul Train ครับแล้วก็ของเราเป็น Music Train ได้นี่หว่าขึ้นต้นเป็นเสียงรถไฟปูนฉึกฉักมารถไฟมาแล้วครับมารับคุณผู้ฟังไปฟังเพลงโคตรเท่เลยนะทีเนี้ยไปฟังเพลงพอจบครึ่งชั่วโมงหมดเวลาแล้วครับรถไฟกลับมาส่งคุณผู้ฟังที่สถานีขอให้กลับบ้านด้วยสวัสดิภาพพรุ่งนี้กลับมาขึ้นรถไฟฟังเพลงกันใหม่คอนเซปต์มาแล้วมีขาไปขากลับแล้วมันเพลงของเราเนี่ยก็คือเป็นเพลงสากลดังๆแล้วก็ประกอบพวกอันดับเพลงบ้างข้อมูลใครได้แผ่นเสียงทองคำใครทำอะไรตรงไหนใครเริ่มเข้าสตูดิโออะไรพวกนี้ครับรายการอื่นไม่มีแบบนี้เพราะเขาไม่ได้มีข้อมูลที่มีอยู่ด้วยป่ะครับหมายถึงว่าแบบที่เหมือนที่บอกว่าหนังสือหรือเขาไม่ทำกัน
เขาแค่เปิดเพลงเฉย ผมคิดว่าข้อมูลทุกคนก็มีเหมือนกันแล้วเนาะ ๆครับ ก็อาจจะไม่ได้ทำตรงนั้น อ่าอ่า เพราะจริงๆวิทยุเนี่ยคนฟังเนี่ยจุดประสงค์ก็คือฟังเพลง ครับ คนที่อยากรู้เรื่องราวมันคงไม่เยอะ อืม ถูกไหมครับ ครับ อยากรู้อันดับเพลงหรือว่าใครได้เสียงทองคำมันคงไม่ค่อยสนใจหรอก แล้วทำไมอาถึงเลือกที่จะเอามาเล่าครับทั้งที่อาก็รู้ว่ามันไม่น่ามีคนอยากฟัง เพื่อให้แตกต่างจากคนอื่น อันที่หนึ่งและอันที่สองก็คือรายการอื่นๆที่เขาเปิดเนี่ยเพลงที่เขาเปิดส่วนใหญ่เป็นเพลงดังเป็นเพลงซิงเกิลที่ขึ้นอันดับ ครับ ถูกไหมครับ แต่เราเนี่ยเลือกเพลงจากแผ่นอัลบั้มเพราะเราฟังแผ่นอัลบั้ม อืม เลือกเพลงที่มันมีเมโลดี้มีโทนที่แบบถูกรสนิยมคนไทย อ่า นึกออกไหมครับเพราะเพลงที่อยู่ในรายการเรามันจึงต่างจากรายการอื่น ไม่ได้เปิดเพลงฮิตเหมือนกันหมด ใช่ อ่า มีเพลงฮิตบ้าง ครับ แต่เราก็จะมีเพลงแปลกๆที่ฟังได้เฉพาะรายการนี้เท่านั้น ครับ แต่ไม่ได้ดีหรอกครับ ก็ยังพูดผิดพูดถูกอยู่นั่นแหละ ผมกำลังจะถามว่าแล้ว อาหายตื่นเต้นไหม แต่ดีขึ้นดีขึ้น อ่า ดีขึ้น อ่าก ว่าจะเข้าที่เข้าทางเกือบ2 ปีอ่ะ หู เกือบ2 ปีกว่าจะเริ่มมีคนฟังเริ่มมีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้นะเกือบ2 ปี อ่า ถ้าเป็นคนอื่นคงเลิกไปนานแล้วมั้ง แล้วหลังจากนั้นก็คือเริ่มอยู่ตัว ใช่ มิวสิกเทรนด์ก็ทำหน้าที่ของมันไป แสดงว่าตอนนั้นก็คืออาออกมาจาก EMI หลังจากทำได้7 ปี แล้วก็มาเปิดร้านกาแฟเล็กๆของตัวเอง แถวสุขุมวิท ครับ แต่ว่ารายการวิทยุมิวสิกเทรนด์ยังคงจัดอยู่ ทำอยู่ อ่าฮะ แต่ทีนี้พอเราไปเปิดร้านกาแฟเนี่ย มันเกิดเรียกว่าอุบัติเหตุคือก่อนไปเปิดร้านกาแฟเนี่ยในซอยสุขุมวิทซอย22เนี่ยมันมีฝรั่งอเมริกันแล้วก็มีเมียเช่าเลยเต็มไปหมดในซอยเนี่ยคึกคักมาก ครับ เราก็ดูว่าเฮ้ยตรงนี้มันได้เปิดร้านกาแฟ อืม น้องเราก็ไปเช่าตึก กว่าเราจะตกแต่งอะไรเสร็จเนี่ย ปรากฏว่าตอนนั้นอาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์ ครับ ไล่ทหารอเมริกันกลับบ้านซอยกลายเป็นป่าช้าเลยทำไมเราก็มาคิดว่าเราจะมาทำขายกาแฟอยู่ตรงนี้ทำไมเนาะมันไปไม่ได้แล้วเนาะมันทำยังไง ก็ย้อนกลับไปคิดว่าตอนเราอยู่ EMI เนี่ย เราก็มีไอเดียทำเพลงทำอะไรตั้งเยอะแยะมากมาย นั่นแหละก็คือจุดเริ่มต้นที่คิดว่าจะมาทำของตัวเอง แล้วอัลบั้มแรกก็คือคิดว่าเอาเพลงเทศกาลตลอดทั้งปีมารวมไว้ในแผ่นเดียวกันในชุดเดียวกัน ตั้งแต่ปีใหม่วาเลนไทน์สงกรานต์ตรุษจีนวันกำกรหรือลอยกระทงอะไรต่างๆอยู่ในนี้หมด ครับ ซึ่งถ้ามองโดยไอเดียความคิดที่มันยอดเยี่ยมมากเลยเนาะเราก็มาคิดว่าเราต้องการนักแต่งเพลงที่เก่งแล้วก็ทันสมัยที่สุดในช่วงเวลานั้น ต้องเป็นสุรพล โทนวณิก ครูสุรพล ช่วงนั้นใช่ไหมแกต้องเด็ดที่สุด ก็เลยไปหาแกแล้วไปเล่าให้แกฟังว่าผมมีไอเดียแบบนี้นะผมต้องการทำแบบนี้แกโอเคได้ แล้วแกก็เขียนเพลงพอแกเขียนเพลงเสร็จแกเข้ามาหาที่ร้านกาแฟเราก็ชงกาแฟให้แกก็นั่งชงกาแฟก็กินแกก็ชงคนกาแฟแก๊กกุลยาคุณจำคำของพี่ไว้ให้ดีนะต่อไปคุณจะยิ่งใหญ่ในวงการเพลงโอ้ยพี่พูดอะไรผมยังชงกาแฟก๊อกแก๊กอยู่นี่เลยแกบอกคุณจำให้ดีก็แล้วกันเมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณอย่าลืมพี่ก็แล้วกันผมก็หัวเราะไปอัดเสียงในห้องอัดเนี่ยทุกคนโอ้ยกุลยารวยแน่ครับ เราก็หัวใจพองโตกลับบ้านนอนฝันหวานงานนี้สำเร็จรวยแน่ที่ไหนได้พินาศ เจ๊งเหรอ ขายไม่ได้เลย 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 เพราะอะไรอะครับนิดเดียวเราพลาด คนไม่อิน เพลงสมัยก่อนมันเป็นเทปคาสเซ็ตใช่ไหมครับ ครับ สมมติวันเกิดคุณเอาคาสเซ็ตไปเปิดพอจบเพลงว่าคุณนั่งก่อเทปกลับมาอีกใครจะมานั่งก่อเทปมันไม่ต่อเนื่องถูกเพราะมันเลยกลับมาคิดว่าถ้าคุณจะทำให้มันขายได้คุณต้องทำเพลงเป็นวันเกิดทั้ง10 เพลงมันถึงจะขายได้โหแล้วอาทำไงอะครับก็หมดตัวเอานักร้องที่ดังที่สุดแห่งยุคเลยนันทิดาแก้วบัวสายวินัยพันธุรักษ์อะไรเงี้ยแบบอัลบั้มนั้นนะครับ
ร้องคนละเพลงกับดังๆทั้งนั้นอ่ะ โห ค่าตัวแพงก็สู้อ่ะ เออ เพราะเราคิดว่ามันต้องสำเร็จแน่ๆแต่เจ๊งอ่ะ แล้วคือหมายถึงว่าตอนอัลบั้มนั้นก็คือก็ลุยคนเดียวด้วย ไม่ได้มีทีมงานไม่ได้มี ตั้งบริษัทมานี่ออกอัลบั้ม4-5 ชุดแรกนี่มีพนักงานคนเดียวเลยทำทุกอย่าง คือตั้งแต่ออกไอเดียตั้งแต่คิดตั้งหาเพลงตั้งไปห้องอัดไปปั๊มแผ่นออกแบบปกไปพิมพ์ไปอะไรทำคนเดียวหมด แต่ตอนอัลบั้มแรกที่ทำที่เป็นวาไรตี้รวมวันสำคัญเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้เป็นชื่อบริษัท Music Trend หรือรถไฟดนตรี ใช้ชื่อว่า Music Trend ไม่ใช่ ใช่ รถไฟ แล้ ด ว นตรีไม่ใช่รถไฟดนตรี อ๋อ เป็นภาษาอังกฤษเป็นโลโก้เป็นรถไฟ แล้วมันยังไงต่อครับคือตอนนั้นจัดเพลงสากลอยู่ ครับ อยู่ที่ททบ94 Music Trend ตอนเช้า ครับ ซึ่งเรตติ้งดีพอสมควร นะตอนนั้นนี่บริษัท Five Star เนี่ยเป็นบริษัทสร้างหนังที่ใหญ่ที่สุด เสร็จแล้ววันหนึ่งเขาก็โทรมาบอกว่า ตอนนี้เขาเริ่มมาสร้างหนังไทย ชื่อเรื่องไฟในสวงคุณไพโรจน์สังบริบุตรเป็นคนกำกับเป็นคนเล่น ครับ ช่วยจัดรอบปฐมทัศน์ให้หน่อย ครับ เราก็โอเคแล้วก็ทำให้ก็ไปจัดที่โรงหนังเอเธน ครับ ไพโรจน์ก็บอกว่าไอ้กุลยะไปดูหนังกันก็ไปนั่งดู ครับ นั่งดูสักพักมันก็มีเพลงขึ้นมาในหนังใช่ไหมครับเป็นเสียงของคุณถนอมศักดิ์ภักดีเทวา ครับ มันเพลงขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยเพลงนี้ใครแต่งวะชื่อเพลงพบเธอใช่ไหมครับเฮ้ยมันแปลกเว้ยเพลงนี้มันไม่เหมือนเพลงที่อยู่ในตลาด ก็ถามไพโรจน์ว่าเฮ้ยใครแต่งว่าเพลงนี้ไพโรจน์บอกเพื่อนผมไอ้แต้มมันไม่ใช่นักแต่งเพลงอาชีพหรอกมันขายต้นไม้อยู่มันแต่งเล่นแต้มชารัตน์ นี่แหละ ผมบอกเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ธรรมดานะครับเฮ้ยเรียกมันมาคุยหน่อยได้ไหมนะก็นัดมาเจอกันมาคุย ครับ ชอตก็ถือกีตาร์มาตวงเราชอบเพลงคุณนะคุณมีเพลงอื่นไหมเขาก็มาเล่นให้ฟังหลายเพลงเราบอกดีว่ะเราซื้อเพลงขอซื้อเพลงคุณมาทำแต่บอกได้โอเค ครับ ก็ในความคิดของเราทีแรกเนี่ยไม่ได้คิดจะให้ชรัตร้องคิดว่าซื้อมาจะให้คุณวินัยพันธุรักษ์เป็นคนร้องจะซื้อแค่เพลงมาใช่เพราะตอนนั้นคุณวินัยก็ดังสุดละตอนนั้นใช่ไหมครับทีนี้ชรัตก็บอกว่าขอให้เพื่อนเป็นคนทำดนตรีได้ไหมไอ้ตุ่นพี่ตุ่นพลเทพใช่โยงแฟลตให้ตุ่นทำได้ไหมเราบอกได้นี่แก๊งดึกดำบรรพ์บอยแบนด์เลยนี่แหละนี่นั่งเล่นนี่แหละครับก็โอเคก็เอาไปทำทีนี้ก่อนเข้าห้องอัดเนี่ยเขาก็ซ้อมกันที่โรงแรมมันดารินที่3 ย่านเขาก็ซ้อมกันตอนเย็นๆเราก็ไปดูระหว่างที่ซ้อมเนี่ยชรัตก็เป็นคนร้องไกด์ดนตรีก็เล่นไปแล้วก็นั่งฟังซ้อมไปซ้อมมาก็ตุ่นก็บอกว่าเฮ้ยแต่ทำไมไม่ขอกุลยะว่าขอร้องเองวะแล้วบอกกุลยะผมขอร้องเองได้ไหมเนี่ยเราก็โอ้ยจะไหวเลยเนี่ยหน้าตาก็ไม่หล่อใช่ไหมเสียงก็แบบแก่ๆดูใหญ่ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะแบบมันจะไหวไหมเนี่ยแต่ว่าฟังดูเสียงกับดนตรีมันก็เข้ากันดีนี่หว่าน่าจะพอได้อยู่ทีนี้ดนตรีมันเป็นสไตล์พ็อปแจ๊สบอสโนวาซึ่งมันไม่เคยมีในบ้านเราครับก็โอเคให้ชรัตร้องวินัยเอาไว้ก่อนไม่ได้บอกคุณวินัยไม่ได้บอกครับก็ไปอัดเสียงใช่ไหมฮะทำมาเสร็จเราก็โอ้เรามีความสุขมากเราชอบมากเลยทำเสร็จแล้วก็ไปเสนอพวกค่ายเทปค่ายเพลงเราจัดจำหน่ายเนาะครับไปทั่วกรุงเทพไม่มีใครเอาสักคนก็บอกฟังไม่รู้เรื่องเพลงอะไรก็ไม่รู้แสดงว่าเพลงไทยยุคนั้นมันไม่ใช่สไตล์นี้ไม่ใช่ไม่เคยมีด้วยความที่เราฟังเพลงมาเยอะครับเพลงสากลเยอะครับแต่มันก็ทำให้เราคิดว่าเวลาจะมาทำเนี่ยเราจะทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นทำให้มันอะไรที่มันไม่เคยมีอะไรแบบเนี้ยนั่นคือความคิดหนึ่งครับทีนี้พอออกมาเป็นนี้เรามันดีเว้ยมันฟังดีครับเรารับได้เพราะเราฟังเพลงสากลมาเยอะแต่ลืมไปว่าคนอื่นเขาไม่ได้ฟังเพลงเยอะเท่าเราถูกจนสุดท้ายก็ต้องไปขอพึ่งนักแต่งเพลงบอกให้ช่วยพาไปหน่อยว่าช่วยใช้เส้นหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ไปหาบริษัทหนึ่งพอผลักประตูเข้าไปอ้าวลืมมาอีกแล้วเหรอเราก็ครับทีนี้เขาก็เกรงใจคนแต่งเพลงชื่อดังใช่ไหมเขาเกรงใจโอเคมาก็ได้
ส่งปกมานะใบละ10 บาท ผมว่าอ้าวทำไม10 บาทแล้วครับ ก็ตลาดตอนนี้มัน12 บาทอะทำไมผมได้10 บาทก็บอกลือไม่เอาก็ไม่เป็นไรแล้วไม่เอาได้ไงอะก็ไม่มีใครเอาเราแล้ว ก็ต้องเอา ใช่ไหมโอเค10 บาทก็10 บาทลือส่งปกมา5,000 ใบทำปก 5,000 ใบก็คือเท่ากับว่าทำ5,000 ม้วนนี่แหละถูกครับ3 เดือนมาเคลียร์ยอดครับโอเคก็ปั๊มปกส่งอีก3 เดือนมาเคลียร์ยอดนะเราก็ปกไปส่งพอครบ3 เดือนก็ไปดูไปเคลียร์ยอดใช่ไหมครับพอผลักประตูกระจกเข้าไปเช็คขายรายระยะไหมครับเพลงลือขายไม่ได้เลยวางตลาด5,000กับตีกลับมา4,000 กว่าขายได้100-200 ม้วนเองโหเจ๊งพินาศเลยอันนี้คือเจ๊งรอบ2แล้วนะใช่โหใช่เจ๊ง2 อัลบั้มหยุดไหมครับไม่เข็ดนั่นไง ก็ขายกาแฟอยู่ยังขายกาแฟอยู่แล้วเราก็มานั่งคิดบ้านเราเนี่ยมันไม่มีวัยรุ่นร้องเพลงไทยเลยนะสมัยนั้นวัยรุ่นจะฟังเพลงฝรั่งร้องเพลงฝรั่งเราก็เราต้องหาเด็กวัยรุ่นไทยมาร้องเพลงไทยผมก็โทรไปหาอาจารย์วิรัตอยู่ถาวรที่โรงเรียนมีไหมพวกเด็กที่โรงเรียนนะที่ร้องเพลงดีๆนะหน้าตาพอดูได้นะไม่ต้องหล่อไม่ต้องสวยมากนะเอาแค่บุคลิกดูดีแต่สำคัญให้ร้องเพลงดีมีไหมครับมันมีอยู่คนหนึ่งนะที่มันร้องเพลงใช้ได้บอกใครเหรอบอกลูกไอ้แดงลูกของจันทนากิติยาภานบอกเหรอมันเป็นยังไงก็มันร้องเพลงโฆษณาที่ผมทำนะคุณเคยได้ยินไหมไอ้ปลาหมึกสควิดดี้เฮ้ยเด็กคนนี้มันเสียงดีใช้ได้นี่เฮ้ยพามาคุยหน่อยพี่เมาส์สุดาชื่นบานกับพี่แดงจันนาครับก็พาเด็กมา2 คนคือแอมกับแหม่มพามาแอมก็ถือกีตาร์โป่งมาตัวหนึ่งครับเดินมาที่ร้านกาแฟเราก็เฮ้ยถือกีตาร์มาเนี่ยเล่นได้เหรอก็บอกเล่นได้ค่ะบอกสมัยนั้นเด็กผู้หญิงที่เล่นกีตาร์ได้มันไม่มีนะหายากมากไหนเล่นให้ฟังหน่อยดิครับเขาก็ไปกินกีตาร์ร้องเพลงฝรั่งครับไอ้แหม่มก็ประสานร้องประสานกัน2 คนเฮ้ยได้เว้ยมันได้เนี่ย2 คนเนี่ยโอเคเอา2 คนนี้แต่พี่แดงจันทนาก็บอกว่ากุลยาขาขออีกสักคนได้ไหมมันเป็นหลานนะอยู่โคราชมันร้องเพลงดีครับเราเอาเหรองั้นก็พี่ลองพามาดูก็แล้วกันอีกอาทิตย์ถัดมาก็พาปุ้มมาด้วยมากัน3 คนมาด้วยพอเดินเข้ามาแล้วก็จะไหวไหมเนี่ยครับตอนนั้นปุ้มเนี่ยมันก็ผอมๆดำๆใช่ไหมผมก็หยิกๆมันจะไหวไหมเนี่ยไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิครับเขาก็ร้องพอได้ยินเสียงโอ้โหเสียงมันเพราะมากเสียงมันใสปิ้งเลยถ้าเทียบก็เหมือนกับระฆังแก้วเลยมันเพราะมากๆครับใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็ดูเฮ้ย3 คนนี้มันแมทช์มันเข้ากันพอดีเลยก็ทำ3 คนนี้ขึ้นมาให้อาจารย์วิรัตทำดนตรีครับอาจารย์ทำดนตรีให้หน่อยเป็นแบบนี้นะแต่ผมไม่มีตังค์นะอาจารย์ทำก่อนขายได้แล้วค่อยจ่ายอาจารย์ไม่บอกได้แต่ผมไม่ได้บอกนะถ้าขายไม่ได้ผมจะจ่ายหรือเปล่า แต่อาจารย์วิรัตเนี่ยต้องพูดว่าโคตรดีเลยครับสุดๆทำให้โดยไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วชื่อสาวใครตั้งนะตั้งเองผมตั้งเองทำไมถึงเป็นสาวครับคือตั้งชื่อวงเนี่ยมันก็คิดยากมากว่าจะอะไรดีครับพอดีตอนนั้นน่ะมันมีหนังของเอลวิส เพรสลีย์ครับหนังเรื่อง Girl ครับกำลังเข้าฉายบอกเฮ้ยแปลเป็นไทยสาวมันดีนี่หว่าก็ออนนี้เลยแล้วมี3 คนพอดีใช่มาจากตรงนั้นมาจากหนังของเอลวิสใช่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่ไปห้องอัดศรีสยามครับขอคุณเล็กเจ้าของห้องอัดคุณเล็กผมตังค์ไม่มีนะขออัดก่อนขายได้แล้วก็จ่ายโอเคโชคดีที่พอเพลงออกไปเนี่ยมันก็ฟีดแบ็กก็ไม่ดีมีนิตยสารเขาเขียนวิจารณ์เขาคงจะเป็นฟังเพลงเนี่ยเพลงนักต่างแดนรักปักใจเนี่ยก็ร้องเพลงอย่างเงี้ยอย่าร้องเลยกลับไปเรียนหนังสือดีกว่า
อือหือ ก็เจอแบบนี้ อันนี้คืออัลบั้มแรกของ รักปักใจของสาวของสาว โอ้ อัลบั้มนี้ก็เจ๊งเหมือนเดิมรอบ3ขายไม่ได้ 3 อัลบั้มแรกของ Music Trend ใช่ เจ๊งสนิททั้ง3 อัลบั้มหยุดไหมฮะ ไม่ยอม คือมันเป็นส่วนหนึ่งคืออย่างที่บอกว่าเราเป็นคนชอบฟังเพลง ชอบร้องเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นความชอบอะเพราะเวลาที่เรามาทำเพลงมาทำบริษัทเนี่ย เราไม่ได้ทำโดยที่ว่าตั้งเป้าเป็นธุรกิจก่อน ในตอนนั้น ถูกขณะเดียวกันพอมันพลาดปุ๊บเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร คิดอะไรต่อครับตอนนั้น คือตอนนั้นเนี่ยพอชุดที่2มันเจ๊งไปเนี่ย ตอนนั้นเรามาจัดเพลงไทยละรายการเราดังแล้วตอนนั้น ชุดที่2หมายถึงของอาชรัตน์ ใช่ของชลัดในตอนนั้นเราเริ่มจัดรายการละ ครับ เริ่ม อืม เพราะว่าของคุณชลัดในออกในปี223ครับครับ พอปี24เรามาทำรายการรถไฟดนตรีละเพลงไทย อืม นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็เปิดเพลงของชลัดในรายการเนี่ยเฮ้ยเพลงนี้มันสุดยอดมากนะมันเป็นใครฟังชุดนี้คือหัวก้าวหน้าไพโอเนียนะเราก็โม้ไปนะครับ ครับ ก็มีเด็กมาหาที่สถานีบ้างอะไรบ้างเราก็เห็นเด็กผู้ชายพกเทปของชลัดเบื้องอารมณ์เนี่ยชุดแรกอ่ะเฮ้ยน้องมีเทปชลัดเหรอครับน้องซื้อมาเหรอเป็นไงบ้างบอกตรงๆนะพี่ตรงๆเลยหลับ โอ้โหนึกว่าจะแบบ เอาหลับแล้วพกทำไมอ่ะ ก็พี่บอกว่าถ้าใครฟังก็คือเท่ เชื่อพี่ระยะพี่ยะบอกถ้าใครฟังคือเท่เป็นผู้นำเลยพก เป็นคนนำเทรนด์ ประมาณนั้น ครับ แสดงว่าในขณะที่โอเคทำเทปเจ๊งแต่รายการวิทยุอ่ะมันเริ่มเติบโต โอเคเลยพลิกมากวิทยุมันก็ดังรายการมันดังแล้วเนาะ ครับ แล้วก็พูดออกรายการบ่อยๆว่าเอาละใครนักแต่งเพลงใครมีฝีมือมีแต่งเพลงก็ส่งมาก็มีเด็กซึ่งขาดแต่งเพลงนะก็ส่งคาสเซ็ตอะไรมาเยอะแยะพอเวลาว่างเราก็นั่งฟัง ครับ มีอยู่ม้วนนึงเปิดไว้ปุ๊บก็เปิดประตูเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันเหมือนเพลง Knock 3 Time ของไอ้โทนี่ออร์แลนโดแอนด์ดอนนะเฮ้ยมันได้นี่หว่าเพลงตัดไปคือรักไม่ใช่ดวงดาวเฮ้ยมันใช่นี่หว่าอันนี้ใช่ก็เลยเอามาทำแล้วก็มาคิดว่าเฮ้ยคราวที่แล้วเนี่ยที่มันพลาดเพราะอะไรแล้วว่าดนตรีมันเบาไปมันเป็นอะคูสติกมันค่อนข้างจะเบาครับตอนชุดนี้ริทึมหนักขึ้นกีตาร์ไฟฟ้าจังหวะหนักขึ้นรูฟให้มันชัดขึ้นใช่ครับมันก็มาเข้ากับตรงนี้แล้วว่าจุดเด่นของสาวก็คือการประสานเสียงใส่เข้าไปให้มันชัดๆเริ่มใหม่นั่นแหละอันเนี้ยคือสำเร็จพีคสูงสุดหนี้สินทั้งหมดที่ติดค้างคืนมาจากอัลบั้มนี้เรียบร้อยหมดเลยคืนใช้หนี้หมดเลยบอกยอดได้ไหมหมายถึงยอดจำหน่ายตอนนั้นกี่ปกครับถ้าประตูใจน่าประมาณสัก600,000ซึ่งในยุคนั้นก็ถือว่าเยอะมากก็เทียบก็คูณ2อ่ะทั่วไปก็จะขายดีๆก็จะประมาณ 2-3 แสนเงี้ยเหรอฮะก็ประมาณ100,000 200,000ก็ถือว่าดีแล้วล่ะแต่ประตูใจไป600,000มากเลยผมอ่านเรื่องราวทั้งหมดมาครับตอนนั้นในบ้านเราครับในวงการเพลงไทยมันไม่มีเกิร์ลกรุ๊ป3 คนผู้หญิงแบบนี้ไม่มีเป็นคนคิดสาวๆขึ้นมาเป็นคอนเซปต์แบบนี้ครั้งแรกในเมืองไทยแล้วประตูใจก็เป็นอัลบั้มที่2ที่มันประสบความสำเร็จครับแล้วหลังจากนั้นคือแปลว่ามันเส้นทางของรถไฟดนตรีก็ยาวมันค่อนข้างดีเพราะตอนนั้นเหมือนกับมีวิทยุคอยแบ็กอยู่ด้วยเรามีสื่อแน่นอนมีคนฟังเยอะเพราะถ้าเราทำเพลงที่ดีมันก็ไปได้ง่ายอะไรอย่างนี้เนาะครับพอถัดมามันก็จะเป็นพนิดาอะไรอย่างนี้เนาะภูสมิงนี่ครับปีเบิร์ดอะไรพวกเนี้ยมันก็โอเคมันก็รับการตอบรับที่ดีมากทีเดียวจับจุดอะไรได้หลังจากพออัลบั้มของสาวในการทำเพลงแล้วอันนั้นแล้วมันก็เหมือนกับจุดไฟติดแล้วเหมือนมันก็ติดไปเรื่อยๆเลยเราพยายามทำอะไรที่มันใหม่นะครับทีนี้ไอ้ความใหม่เนี่ยก็คือที่ว่าเนี่ยเรามีสิ่งหนึ่งที่ว่าเราจะเน้นมากคือเรื่องของเมโลดี้ครับเรื่องของทำนองเพลงมันสำคัญมาก
ครับ ใช่ไหมเพราะว่ามันอย่างเราฟังเพลงจีนฟังเพลงฝรั่งเราไม่รู้เลยว่าเขาร้องว่าอะไร อืม เราชอบเพราะเมโลดี้ ครับ เราชอบเพราะทำนองกับเนื้อเนี่ยมันแตกต่างกันทำนองเนี่ยมันไม่มีภาพทำนองมันบอกความรู้สึกเวลาคุณได้ยินทำนองคุณอาจจะจินตนาการไม่เหมือนกันแต่เนื้อเพลงเนี่ยมันมีภาพมันบังคับ อืม คุณได้ยินเนื้อเพลงปุ๊บคุณเห็นภาพตามเนื้อเพลงบอกเพราะสิ่งที่ทำให้เพลงคงอยู่คือทำนองคือเมโลดี้ ครับ เพราะเราจึงเน้นเมโลดี้ อืม ค่อนข้างมาก ในยุคที่ทำ ใช่ ความฮิตของสาวตอนอัลบั้มประตูใจอะครับ มันฮิตขนาดไหนครับตอนนั้น เปิดไปที่ไหนก็เจออะ ผมเคยได้ยินว่าไปเล่นโลกดนตรีฮอแตก ประตูพังเลยประตูห้องส่งพัง อัดกันจนประตูพังอ่ะ เออ เนี่ยประตูโหใหญ่ขนาดไหนดันจนพังอ่ะ แสดงว่าตอนนั้นคือสาวๆคือซุปเปอร์สตาร์ โอ้โหเหลือเชื่อ คนโอ้โหยังกับมด วิ่งวนรอบสถานีเพื่อหาทางเข้าไปในห้องส่งให้ได้อ่ะ เพลงก็ดังมาก ศิลปินก็ดังมาก ใช่เขาน่ารักอ่ะร้องเพลงก็ดี เพลงก็ได้แล้วก็เต้น ก็มีเอกลักษณ์มันน่าดูอะไรเงี้ยเนาะ ครับ มันครบเครื่องอ่ะ ตอนนั้นรถไฟดนตรีเป็นค่ายเพลงที่ชัดเจนหรือยังครับ ในรูปแบบของค่ายเพลงเนี่ย อ๋อพอมาชุดประตูใจเนี่ยคือใช้ชื่อรถไฟดนตรีละ 2 ชุด 3 ชุดก่อนนั้นใช้ว่ามิวสิกเทรน ครับ พอประตูใจนี่มาเริ่มใช้รถไฟดนตรี ใช่ แล้วก็เริ่มทำงานให้อยู่ในระบบค่ายเพลงอย่างเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้แหละครับ ใช่ ในรูปแบบที่เราต้องการ เราไม่ได้ตั้งเป้าเป็นธุรกิจ เราทำเพราะเรารักเราชอบมันก็ทำไปเรื่อยๆเริ่มต้นตั้งมานี่รถไฟดนตรีเป็นบริษัทเล็กๆผ่านมา48 ปีก็ยังคงเป็นบริษัทเล็กๆเพราะเราไม่เคยทำเยอะ ปีหนึ่งเราออกเพลงใหม่แค่5-6 อัลบั้มอย่างมากเพราะเราทำทีละอันทำไปเรื่อยๆแค่นี้เราพอใจละเราไม่เคยต้องการทำเยอะๆเพราะฉะนั้นเราก็ทำของเรามาเรื่อยๆแล้วก็แฮปปี้กับมันโอเคทำแค่นี้เคยมีนักข่าวก็มาถามว่าทำไมไม่ทำให้เยอะๆแบบค่ายยักษ์ใหญ่ ครับ ไม่อ่ะก็แค่นี้ผมพอใจละแล้วทำไมอ่ะคุณรวยมากแล้วเหรอบอกไม่อ่ะแค่มีกินมีใช้แต่พอใจละถ้ามีโปรเจกต์ทำให้รถไฟดนตรีดังๆเอาไหมไม่เอาทำไมครับคุณคิดว่าคุณดังมากแล้วเหรอบอกไม่ครับแค่พอมีคนรู้จักแต่พอใจละทำไมถามอะไรคุณก็พอใจเพราะว่าคุณลองถามตัวเองดูถ้าคุณได้ทำงานที่คุณรักคุณชอบงานนั้นประสบความสำเร็จดีพอสมควรมีกินมีใช้ไม่ขัดสนคุณได้รับเกียรติได้รับการยอมรับจากสังคมพอสมควรคุณมีครอบครัวที่ดีคุณมีลูกที่ดีไม่มีใครเกเรไม่มีใครเจ็บป่วยไม่มีใครมีโรคประจำตัวคุณถามคุณเองว่าคุณยังต้องการอะไรมากกว่านี้ชอบอ่ะในทุกๆอัลบั้มของทุกๆศิลปินในช่วงแรกๆอ่ะเข้าไปดูแลการผลิตเองทั้งหมดเลยไหมไม่ใช่แรกๆถึงวันนี้ก็ดูแลเองทั้งหมดแสดงว่าทุกศิลปินเราเข้าไปดูแลหมดมันถึงได้ทำนานๆถึงออกทีไงแล้วเริ่มคิดเรื่องเพลงแล้วเพลงมาดูซิเฮ้ยมันไม่ดีตรงนั้นตรงนี้แก้นะตรงนั้นนี่นะนี่ไม่ได้นะออกนะนู่นนั่นนี่นะดนตรีมาทำเฮ้ยมันต้องแก้นู่นนั่นนี่แล้วเข้าไปอัดเราก็ไปนั่งดูเฮ้ยไม่ใช่นะนู่นนั่นนี่ก็จะเสร็จเราก็เข้าไปมิกเองด้วยมิกเองทั้งที่ไม่เคยรู้ทฤษฎีมิกเสียงเลยใช้หูอย่างเดียวหูกับความรู้สึกจากการฟังเยอะๆมันก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างคือดีมั่งเละมั่งอะไรเงี้ยแต่เราสนุกใช่สนุกนะแต่ว่างานทุกอัลบั้มเนี่ยไม่มีอะไรง่ายเลยครั้งที่ทำเรามีความรู้สึกโอ้โหกว่ามันจะเสร็จนี่แล้วบางทีก็ปวดหัวเครียดบางทีมันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะแล้วทำไมไม่ผมเชื่อว่าไม่ให้โปรดิวเซอร์หรือ Executive Producer ที่เขาแบบพร้อมที่จะทำงานตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมาช่วยแบ่งเบาตรงนี้ของไปเลยแล้วก็มาบริหาร 100% นะครับชอบที่จะทำชอบที่ลงไปดูอะไรเงี้ยเนาะที่บางทีคืออย่างที่ว่าคือเราฟังเยอะเราคิดเยอะครับที่ความคิดของเราบางทีคนอื่นเขาไม่เข้าใจผมอยากทำเพลง The Beatles นะทำไมเพลงไทยไม่ทำแบบนั้นDon't Let Me Downเฮ้ยทำไมเพลงไทยไม่ทำแบบนี้วะนี่ก็หมายแต่บางทีเราพูดไปเนี่ยคนอื่นเขาไม่เข้าใจแต่ว่าอย่างว่าแหละ Beatles นี่มันสุดยอดอัจฉริยะของโลก
ครับ ใช่ไหมแต่เราอยากทำแบบนั้นอ่ะ อืม ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่รู้โน้ตเราไม่รู้ทฤษฎีดนตรี เรามีแต่ความรู้สึก ครับ ในวันที่รถไฟดนตรีเดินเข้ามาใน ผมเชื่อว่าในวงการดนตรีอย่างสวยงามแล้วอ่ะอาบอกว่าอาไม่ได้ตั้งเป้าทางธุรกิจแล้วรถไฟดนตรีเป้าคืออะไรครับ เราแค่ทำงานให้มีความสุข แล้วก็มันประสบความสำเร็จให้อยู่ได้ แค่นี้ก็พอละเราเนี่ยโชคดี ครับ ที่ได้ทำงานกับคนเก่งๆตลอดเวลา คือไม่ใช่เราเก่ง เราได้ทำงานกับคนเก่งเพราะงานที่ออกมามันเลยดี มันค่อนข้างจะได้รับการต้อนรับที่ดี เพราะเราได้ทำงานกับคนเก่ง แต่เท่าที่ฟังความโชคดีของอามันมาจากสิ่งที่อาแบบเดินเข้าไปหามันตลอด เราแค่พยายาม แสดงว่าถ้าเกิดเรายิ่งพยายามเราก็อาจจะยิ่งโชคดีมากขึ้น ก็ประมาณนั้น ทุกวันนี้คืนเงินอาวิรัตหรือยังครับ คือหลังจากที่ประตูใจมันดังแล้วก็ได้ตังค์แล้วเนาะ ครับ ก็โทรหาอาจารย์ผมมีตังค์แล้วนะ อาจารย์วันไหนว่างแวะมารับตังค์ไปหน่อย จะได้ใช้หนี้กันสักที ครับ ครับแต่ไม่มาหรอก เออ โทรกี่ครั้งแกก็ไม่มา ครับ จนสุดท้ายต้องเอาตังค์ไปให้แกถึงบ้านอ่ะ ถึงจะยอม เออสีสยามก็เคลียร์แล้วเนาะ หมด ติดหนี้ใครใช้หมด ครับ ผมอยากรู้ว่าแล้วหลังจากสาวอะครับเล่าไม่หมดหรอก48 ปี แต่ผมอยากรู้ว่าถัดมาจากสาวคือใครฮะ พนิดา เดียวดายอาดูนสิ้นสูญแล้วทุกสิ่ง ซึ่งอัลบั้มนี้ก็สำเร็จ โอ้เหลือเชื่อ พีคมาก เหลือเชื่อ ไปเจอมาได้ไงครับ โอ้ก็นั่นแหละมันอะไรที่มันเหลือเชื่อจริง ๆ คือตอนผมอยู่ที่ EMI นะทำงานอยู่ EMI แล้วก็จัดรายการ Music Train จัดเพลงสากลอยู่ ครับ มีนักเรียนราชินี เอาเทปคาสเซ็ตม้วนหนึ่งมาบอกว่าช่วยโปรโมทหน่อย แล้วก็เปิดฟังดู เป็นร้องเป็นเพลงสากลนะ เป็นเพลงโฟล์ก ครับ ในนั้นมีคนร้อง2 คน คือพนิดาเสวตาใสกับสวรักษ์ลีลบุตร คือพี่แอมนี่แหละ คือแอมสาวๆนี่แหละ แต่ตอนเราไม่รู้จักแอม อ๋อ เราไม่รู้จัก แต่รู้ว่ามี2 คนที่ร้อง ครับ ก็ฟังว่าพนิดานี่เสียงมันแปลกดีนะ เสียงเขาใสแล้วก็เหมือนกับมันแฝงอารมณ์เศร้าอยู่ในน้ำเสียงของเขา ครับ มันก็เลยถามน้องที่เขาเอาคาสเซ็ตมาไปถามพนิดาดูซิว่าเขาอยากเป็นนักร้องไหมคือตอนนั้นก็จะทำให้ EMI ครับ คำตอบที่กลับมาคือไม่อยากเป็นนักร้อง หลังจากนั้นก็หลายเดือน ก็มีอาจารย์โรงเรียนราชินีก็มาหาบอกว่าแกแต่งเพลงไว้ อยากจะทำเป็นเทปนะอยากให้ช่วยหน่อยว่าจะทำได้ยังไง ผมก็มาฟังก็เป็นเพลงโฟล์กอะเนาะ ครับ ก็อยากทำก็เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมให้คุณตือธีรศักดิ์อจิมานนท์มาทำให้เพราะเขาเก่งทางปิกกิ้งทางโฟล์กเนาะ ครับ คงพอรู้จักเพลงลมลวงไหม เคยได้ยินครับ ลมพัดใบไม้ปลิวเพลงเขาดังแต่ว่าตือช่วยทำให้หน่อยนะนี่ของอาจารย์ทำแบบตีตัวเด็กนะคิดถูกๆก็แล้วกันช่วยแกหน่อย ครับ ก็ไปอัดกันเราก็ไม่ได้ยุ่งกับเขา เขาหายไป3 เดือนจะกลับมาอาจารย์ระดาวันโสมศรีนะคนแต่งเพลงเนี่ยแกบอกว่าอัดไปได้ครึ่งเดียวนะทุนหมดละก็ต้องหยุดละเราก็บอกว่าก็เสียดายเนาะมันลงทุนไปแล้วนะทำไงอ่ะ ครับ ก็ไหนเอาเพลงมาฟังซิก็มาเปิดฟังพอได้ยินเสียงปุ๊บนี่พนิดาใช่ไหมเขาบอกใช่พนิดาเราก็เดี๋ยวคนนี้เสียงดีได้อยู่เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมทำต่อให้เสร็จผมจะลงทุนทำต่อให้เสร็จพอทำครบผมบอกว่าไอ้เพลงเดียวดายเนี่ยดนตรีมันไม่เหมือนที่เราคิดเราอยากให้ดนตรีฟอกแบบเหมือนจอห์นเบสอะไรพวกนี้นะให้ไปอัดดนตรีใหม่ธีรศักดิ์ก็ไปทำเสร็จปุ๊บก็เรียกพนิดามาร้องครับเขาไม่ร้องเราทำไมไม่ร้องเขาบอกเขานั่นแหละเขาร้องแค่นั้นแหละใช่ไหมเราก็บอกอ้าวยังไงอ่ะไหนบอกว่าไม่อยากเป็นนักร้องไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงมาร้องตรงนี้ครับแกบอกว่าไม่อยากร้องตอนนี้ก็ไม่อยากเป็นนักร้องแต่ที่มาร้องนี่แค่ช่วยทำความฝันของครูให้เป็นจริงนะโอเคไม่ร้องก็ไม่ร้องอันนั้นก็พอได้อยู่เพียงแต่มันไม่เหมือนที่เราคิดเท่านั้นเองครับใช่ไหมก็ออกไป
อ้าวดันขายดีดังระเบิด โชคดีไหมล่ะ ผมเคยมีโอกาสคุยกับพี่พนิดาครับตอนนั้นพี่พนิดาเคยให้เกียรติไปออกรายการอยู่ครั้งได้รับการฟังเรื่องราวประมาณนี้เหมือนกันว่า โอ้ แกยืนยันว่าแกไม่เคยอยากเป็นนักร้องเลย นะจนอัลบั้มที่3ที่ดังที่สุดคือฉากสุดท้าย ครับ ตอนนั้นแกเรียนจบละไปเจอกันในงานแต่งงาน ไปเจอกันในงานก็ถามว่าเป็นไงแกบอกแกเรียนจบละ ครับ ให้ทำไงจะไปเรียนปริญญาโทที่อเมริกาบอก ครับ ไปเมื่อไหร่ไปปลายปีไปธันวา อือหือ ที่ตอนนั้นคือเจอกันเดือนกุมภา ครับ แล้วบอกเฮ้ยมีตั้ง10 เดือน มันมีเวลาพอทำอัลบั้มใหม่ได้นะ อืม ทำอัลบั้มเหรอครับขอคิดดูก่อนผมบอกไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด ครับ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องทำเลยไม่ต้องคิด โอเคจบไป คราวนี้คุณพ่อมา คุณพ่อก็พูดแบบลูกผู้ชายเลยผมขอให้ช่วยทำให้หน่อย ก็บอกคุณพ่อไปคุยเขาแล้วกัน ก็มา ถ้าเขามาก็มา ก็มาทำตอนนั้นอัดไปจนใกล้จะถึงเวลาเขาต้องเดินทางไปอเมริกาละ ครับ ร้องเพลงไป9 เพลง เพลงสุดท้าย แกไม่ยอมร้อง แกไม่ร้องออกเพลงนี้หนูไม่ร้องทำไมถึงไม่ร้องแกบอกมันเหมือนเพลงจีนบอกเหมือนเพลงจีนแล้วไงก็ไม่อยากร้องไม่ชอบ บอกเฮ้ยเพลงนี้มันก็ดีนะก็ไม่เอาอย่างไงก็ไม่ร้อง ครับ บอกเอางี้ไอ้9 เพลงที่ร้องมาเนี่ย โอเคไหมก็บอกโอเคเอากันนี้มา9 เพลงโอเคถ้าไม่โอเคสักเพลงไม่เห็นเป็นไรเลยก็ร้องไปเพลงนั้นคือฉากสุดท้ายดังที่สุดเป็นเพลงที่จะไม่ร้องด้วย แล้วไม่โอเคที่สุดด้วยที่จะร้องไม่น่าแต่เวลาแกร้องแกก็ใส่เต็มที่คือถ้ารับปากว่าจะร้องแล้วก็เต็มที่ใช่แต่ก่อนจะร้องเนี่ยก็จะมีการตัดสินใจว่าฉันอยากหรือไม่อยากแล้วเป็นเพลงนั้นคือฉากสุดท้ายด้วยโอ้โหสุดๆนี่คือพี่เอ๋พนิดาแต่แกก็น่ารักน่าตรงไปตรงมาดีครับชัดเจนแต่นั่นแสดงว่าศิลปินหลายๆคนที่เข้ามาหาอารยะในรถไฟดนตรีเนี่ยก็จะมีทั้งที่ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องบังเอิญไปเจอหรือเข้ามาหาเองก็มีทุกแบบพี่ปู่พงษ์สิทธิ์คัมภีร์ครับมาอย่างไงครับพี่หงาเป็นคนพามาแต่พี่หงาแกไปทำซาวด์แทร็กหนังเรื่องน้องเมียครับที่ทางเจ้าของหนังเนี่ยเข้ามาขอให้เราช่วยวางตลาดให้หน่อยคือตอนนั้นเราจัดจำหน่ายเองละทีนี้ก็มีการติดต่อพูดคุยรู้จักกับพี่หงาครับแต่วันหนึ่งแกก็โทรมาบอกกุลยะฝากน้องคนสิมันร้องเพลงดีนะมันเคยทำมาชุดหนึ่งแล้วมันขายไม่ได้แต่ตอนนี้มันทำชุด2เสร็จแล้วมันไปมาแล้วทุกค่ายไม่มีใครเอาเลยอยากให้กุลยะช่วยฟังหน่อยเขาบอกไหนพามาสิก็พามาก็มาที่บริษัทก็เอาเทปคาสเซ็ตเก่าๆมาม้วนหนึ่งครับผมก็เปิดฟังเขาเปิดปุ๊บได้ยินเสียงปุ๊บผมหยุดเทปเลยบอกเฮ้ยอย่างอื่นไม่รู้นะแต่คุณร้องเพลงดีชิบหายเลยเสียงคุณมันโคตรดีเลยนั่นคือสิ่งที่เราได้ยินครั้งแรกพอฟังเพลงไปทั้งหมดไปเพลงสุดท้ายเพลงตลอดเวลาเราบอกโอ้โหเพลงนี้มันยังกับ Wonderful Tonight มันเพราะมากเลยโอเคมันทำได้พี่เชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จครับแต่เพลงคุณต้องแก้นะมีหลายเพลงต้องแก้คือไอ้เพลงทองดีทองเคเนี่ยเขามีพูดถึงนาชาติคือตอนนั้นนาชาติเป็นนายกอยู่นะผมว่าอย่าเอานาชาติเลยอย่าไปเขียนถึงนาชาติเลยครับเพราะว่าคือคนทุกคนมันมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบถ้าคุณไปว่าใครคนหนึ่งก็จะมีคนไม่ชอบคุณอย่างที่สองอย่างเพลงคืนเปลี่ยวมันเป็นเพลงที่ไปเที่ยวกลางคืนแล้วเจอผู้หญิงแล้วพาผู้หญิงไปนอนตื่นเช้าต่างคนต่างไปชื่อก็ไม่ได้ถามผมว่าอย่างนี้ไม่ได้ครับอะไรประมาณนี้นึกออกไหมฮะครับเพราะว่าความจริงจะยังไงก็แล้วแต่เราต้องสื่อสารว่าเราเป็นสุภาพบุรุษครับแล้วก็เพลงยอดชายมันแรงเกินไปมันไม่เหมาะกับตัวคุณในเวลานี้หน้าตาอ่อนๆครับสิ่งที่คุณพูดคนก็ไม่เชื่อคุณศิลปินเพื่อชีวิตมันไม่เหมือนศิลปินป๊อปศิลปินป๊อปคุณบุคลิกดีหน้าตาดีเสียงดีคุณก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับแต่ศิลปินเพื่อชีวิตเป็นคนเล่าเรื่องถ้าตัวคุณไม่มีเครดิตพอที่คนจะเชื่อคุณไม่มีใครก็ตามคุณมาหรอกเราต้องสร้างตัวตนของเขาขึ้นมาก่อนครับมิวสิกวิดีโอตัวแรกเราสั่งพนักงานบอกทำเพลงอยู่บนดินพนักงานก็งงเขางง
เอาทำไมทำเพลงอยู่บนดินเราบอกว่าเราจะทำภาพสร้างขึ้นมาโดยที่ว่าคัมภีร์ยืนเกากีตาร์หน้าอ่อนๆอายุ23ใครก็ไม่รู้แต่ข้างหลังมันมีพี่หงาคาราวานพี่หว่องคาราวานมีพี่เล็กคาราบาวมีฤทธิพรอินทร์สว่างมีสุบุญเลี้ยงยืนอยู่ข้างหลังพอภาพออกไปก็ไอ้นี่มันใครแบ็คแน่นทำไม5บิ๊กต้องยืนอยู่ข้างหลังมันนึกไหมฮะคนก็เราว่าคนจะรู้สึกว่าไอ้นี่มันไม่ธรรมดาพอเพลงที่2เราบอกให้ทำเพลงช่างมันฉันไม่แคร์ซึ่งเป็นเพลงที่อยู่ในหนังครับน้องเมียของพี่หงาครับพนักงานก็พูดเหมือนเดิมไหนพี่บอกว่านักร้องใหม่ถ้าร้องเพลงเก่าจะไม่เกิดบอกเราจะถ่ายภาพให้ปูกับพี่หงาเนี่ยยืนเคียงคู่กันแล้วเกากีตาร์ร้องกันคนละท่อนคนก็เห็นภาพเฮ้ยไอ้นี่เป็นใครอย่างน้อยพี่หงาก็รุ่นใหญ่ยอมรับมันนะแผนของอารยะคือสร้างตัวตนขึ้นมาโดยใช้รุ่นใหญ่มาช่วยหนุนใช่แต่ชื่อจริงเขาคือพงศิษฐ์คัมภีร์ครับใช่ไหมเราบอกว่าเฮ้ยไม่ควรใช้ชื่อว่าพงศิษฐ์เพราะขวัญใจเพลงเพื่อชีวิตมี3คนตอนนั้นคือแอดคาราบาวหงาคาราวานก็พงเทพกระโดนชำนาญครับถ้าคุณใช้ชื่อพงศิษฐ์คนจะรู้สึกทันทีว่าคุณไปเกาะพงเทพครับเพราะให้ใช้ชื่อว่าคัมภีร์เฉยๆคัมภีร์เสียงฟังเหมือนว่าเป็นศาสตร์เป็นความรู้มันดูขลังมันเข้ากับเพลงเพื่อชีวิตตอนช่วงเวลาที่ปูทำงานที่รถไฟตีใช้ว่าคัมภีร์เฉยๆพออารยะเล่าอัลบั้มแรกๆจะใช้คำว่าคัมภีร์อย่างเดียวคัมภีร์เฉยๆคือหมายความว่าเวลาที่เราจะทำงานสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราไม่ใช่ว่าแค่เอาเพลงอัดแล้วก็ออกไปเราคิดหมดว่าคนนี้มีอะไรครับถ้ามาทำเนี่ยเราจะเดินมายังไง1 2 3 4เราจะไปยังไงอาจจะวางสเต็ปต้องเห็นแนวทางที่จะทำงานบางคนมาถึงเราไม่รู้จะเดินไปยังไงเว้ยคือทำไม่ได้รถไฟดนตรีในยุคนั้นมีวิธีการคัดเลือกหรือเลือกศิลปินยังไงครับนักร้องนะสิ่งแรกก็คือต้องเสียงร้องเพราะว่าเสียงร้องก็เหมือนดนตรีชิ้นหนึ่งในเพลงครับและเป็นชิ้นนำชิ้นเอกด้วยเสียงร้องคุณต้องได้ครับบุคลิกเนี่ยมันตามมาแล้วแต่ว่าจะมองตรงไหนครับแสดงว่าคุณสมบัติเหล่านี้จะเป็นสิ่งในการที่จะดูว่าใครสามารถมาเป็นศิลปินหรือเป็นไม่ได้หรือเป็นได้ใช่สร้างงานเองได้ยิ่งดีเพราะเขาจะได้มีงานที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองศิลปินที่อยู่ในรถไฟดนตรีที่มีผลงานเยอะมากจริงๆ50-60 เบอร์48 ปีนะครับปีละ2 คนมันก็100 กว่าแล้วนะไม่แต่ว่าแต่ละคนแบบโหยระดับแบบพี่จุ้ยอย่างเงี้ยคือแต่จุ้ยนี่แกก็มีชื่อเสียงมาก่อนแล้วแกเป็นเฉลียงมาก่อนแล้วเขาไม่ได้มาเกิดที่เราตอนนั้นคาแรคเตอร์ของรถไฟดนตรีคืออะไรฮะนำสมัยมันเป็นช่วงๆเนาะมันเป็นช่วงสมมติอย่างช่วงแรกเราออกไปทางโฟล์กทางพ็อปใช่ไหมครับพอปี30เราก็ออกไปทางร็อกซึ่งตอนนั้นก็กิตติกีตาร์ปืนคาร์โดสโคปมีฤทธิพรมีหลังร็อกเคสตรามีม็อบมีโดมมาตินอะไรพวกนี้นะออกไปทางร็อกพอปี33พงศิษฐ์คัมภีร์มาแล้วมันพีคมากเพื่อชีวิตก็ไหลมาที่นี่หมดน้ำหมูพงเทพวงโฮปไอ้ก็ทอนหนูมิเตอร์มันเข้ามาตรงนี้หมดคนด่านเกวียนซูเยอะมากตอนนั้นก็มันก็ไปตามกระแสมากกว่าพี่ประวิตรฟรีเบิร์ดอันนี้ก็ Family อัลบั้มจริงฟรีเบิร์ดเนี่ยมันเป็นไอเดียของพี่ตะวันพี่ชายของใช่ตอนแรกเนี่ยประวิตรมาหาบอกว่าอยากตั้งวงอยากทำเพลงครับผมบอกไม่ให้ทำอย่าทำนะไปเรียนหนังสือก่อนก็หายไปครับก็ไปซุ่มทำกับพี่ตะวันอยู่ไปแอบซุ่มทำกันโดยเราก็ไม่รู้คุยกับพี่คนกลางไม่ได้ไปคุยกับพี่คนโตครับคือผ่านไปสักพักหลายเดือนครับพี่ตะวันก็มาบอกว่าเนี่ยทำเพลงให้ประวิตรรับส่งฟรีเบิร์ดเสร็จแล้วนะอัดเสียงแต่ช่วยไปดูให้หน่อยช่วยไปมิกให้หน่อยอ้าวเหรอเอาไปแอบทำกันเหรอแล้วก็ไม่ว่าอะไรก็ไปดูแล้วก็ไปฟังดูว่ามันยังขาดพวกคีย์บอร์ดพวกเปียโนพวกสตริงพวกฟุตเฟิร์สอะไรพวกเนี้ยเนาะเราก็ไปตามอาจารย์วิรัตตามใหญ่วงแฟลชมาช่วยมาอะไรเงี้ยนะ
ก็ทำแล้วก็ไปเมคเสียงให้หมดเมคเสียงให้เสร็จแต่จริงๆก็เป็นไอเดียของพี่ตะวัน ครับ เขายึดแบบของ Bay City Rollers วงป๊อปอังกฤษที่ดังในสุดในยุคนั้น อือหือ นะซึ่งมันก็ก็เป็นอะไรที่บ้านเราไม่มีอ่ะ ฟรีเบิร์ดดังมากดังมาก ใช่ ๆดังมากๆพอดังมากสักพักเขาก็หายไปเรียนต่อ ครับ ไปเรียนปริญญาโทที่อเมริกา เนี่ยศิลปินแต่ละเบอร์ของรถไฟดนตรีอ่ะพี่บ๊อบอย่างเงี้ยฤทธิพรอินทร์สว่างอย่างเงี้ยอินโดจีนแล้วก็อีกยุคหนึ่งก็อย่างที่บอกครับ มีแบบวงเพื่อชีวิตแก้วลายทองมามีพี่ปูพงศิษฐ์มาพี่เล็ก อาจารันนี่ก็ทำงานกับ ใช่มาทำอยู่ชุดหนึ่งศิลปินป่าก็เป็นอัลบั้มที่ดีมากอัลบั้มที่ดีมากชุดหนึ่ง โหยผมรักงานอาจารันมากครับแกก็เป็นเพื่อชีวิตตัวจริงละ ครับพี่เอม็อบ มอบทำหลายอัลบั้ม เนี่ยพอมายุคเนี่ยผมเริ่มโตครับอารยะหมายถึงว่าผมเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วผมเริ่มชอบการฟังเพลงมากๆผมจำได้ว่ายุคเนี้ยพี่เอม็อบพี่เป๊กบูสกายใดๆเนี่ยก็คือดังเพลงดังแบบผมเชื่อว่าดังไม่แพ้ค่ายใหญ่อะแล้วก็มีอีกเยอะมากครับถ้าเอาจุดพีคจริงๆอะครับรถไฟดนตรีที่อารยะรู้สึกว่ามันเป็นยุคที่พีคที่สุดของรถไฟดนตรีน่าจะเป็นช่วงไหนครับคือตลอด48ปีมันก็ไม่ใช่ว่าแหมดีตลอดอะไรเงี้ยเนาะมันก็มีขึ้นมีลงมีล้มลุกคลุกคลานก็มีแทบแย่ก็มีอะไรเงี้ยนะมันก็เป็นผ่านไปเป็นช่วง48ปีก็มีหลายครั้งที่โอ้โหแย่ไปหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็มีก็ยังมีอยู่มีไม่ได้สำเร็จตลอดหรอกแล้วตอนที่อาทำงานกับศิลปินนะครับอาใช้หลักการทำงานร่วมกันแบบไหนเราตกลงแต่แรกเลยเมื่อทำงานกันคุณมีอะไรคุณเสนอได้นะแต่ไม่ใช่ต้องตามใจคุณทุกอย่างเวลาความเห็นไม่ตรงกันครับคนที่มีอำนาจดูแลเป็นคนเคาะคุณจะมาบอกว่าแบบนั้นผมไม่เอาแบบนั้นผมไม่ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนมีจุดประสงค์เหมือนกันคือต้องการให้งานประสบความสำเร็จถูกไหมครับครับเพราะคนที่มีอำนาจดูแลมาควบคุมโปรดิวเซอร์เขามีอำนาจตัดสินใจครับคุณเสนอเขาได้ถ้าดีเขาเอาใช่ไหมมันเป็นไม่ได้ที่บอกว่าไอเดียคุณดีมากแต่ผมไม่เอาไม่หรอกแต่เมื่อความเห็นไม่ตรงกันอ่ะมันต้องเลือกเอาอันหนึ่งครับต้องเคาะคุณต้องยอมรับไม่งั้นก็ไปไม่ได้วันนี้รถไฟดนตรียังผลิตศิลปินอยู่ไหมครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทีละเพลงไม่ทำเป็นอัลบั้มแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วไม่มีแล้วครับคือผมคิดว่าการทำเป็นอัลบั้มยุคนี้มันแทบจะหายไปแล้วแต่ว่ายังทำได้อยู่ถ้าศิลปินใหญ่จริงดังจริงแต่รถไฟดนตรีก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่ตั้งบริษัทค่อยๆไปแล้วก็ยังลงไปดูแลในทุกขั้นตอนเหมือนเดิมเรายังนั่งฟังเพลงของเด็กรุ่นใหม่ๆก็เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็ทำอะไรกันวะเพลงนี้ดังทำไมมันดังวะมันอะไรวะเราก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหมเฮ้ยนักร้องคนนี้ดังทำไมมันดังวะครับเพลงนี้โอ้โหมันดังเป็นหลายล้านวิวทำไมถึงเป็นหลายล้านวิวเพราะอะไรครับยังสนุกกับการศึกษายังสนุกกับการฟังอยู่แบบนี้อยู่ตลอดเวลาฟังด้วยความเข้าใจถ้าจะถามว่าวงการเพลงณปัจจุบันเนี่ยคือเคยบอกว่าทิ้งไปไม่เห็นฝุ่นใช่ไหมเวลาคิดเพลงวันนี้วงการเพลงบ้านเรามันทันโลกเลยยังฮะมันต่างกับเมื่อก่อนเยอะนะเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีโซเชียลมีเดียครับนะอย่างเราจะซื้อแผ่นเสียงสักแผ่นเนี่ยถ้ามาทางเรือต้องรอ3 เดือนครับใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันแค่วันเดียวคุณก็รู้แล้วว่าที่อเมริกาออกเพลงอะไรมันได้ฟังตอนทันทีเขาออกเราฟังได้เลยด้วยซ้ำถูกมันทันกันหมดเวลานี้ครับมันแปลว่าวันนี้เราไม่ต้องตามหลังเขาอีกแล้วใช่แล้วถามว่าตั้งเด็กรุ่นใหม่กับสมัยก่อนไม่เหมือนกันสมัยก่อนนักร้องนักดนตรีเนี่ยเขาเรียกว่าพรสวรรค์บายฮาร์ทชอบเล่นโดยที่ครอบครัวไม่สนับสนุนครับเล่นเก่งเพราะด้วยพรสวรรค์ด้วยความชอบบางคนมีชื่อเสียงโด่งดังอ่านโน้ตยังไม่เป็นเลยแต่เด็กรุ่นใหม่เก่งทักษะดีพื้นฐานแน่นครอบครัวสนับสนุนนะความสามารถของเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่แพ้ใครในโลกมันต่างกันเยอะแสดงว่าทุกวันนี้มันเท่ากันหมดแล้วใช่เด็กไทยสมัยใหม่เนี่ยเก่งเยอะใช่ไหมแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือคุณเก่งอย่างเดียวไม่พอ
อืม คุณต้องสร้างงานให้มีลายเซ็นของตัวเองให้ได้ เพราะถ้าคุณเก่งอย่างเดียวเนี่ย เวลาผ่านไปเขาก็จะลืมคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติ โอ้กลับขอบพระคุณครับอาครับ